สวัสดีครับผมวริศ สุคนธปฏิภาคครับก็เรียนจบมาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เรียนจบมาประมาณ 2-3 ปีแล้วครับตอนเรียนก็เรียนกับอาจารย์ณรงค์ปรางเจริญนะครับในวิชาประพันธ์ดนตรีแล้วตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกันครับส่วนมากผลงานที่ผมจะแต่งจะเป็นผลงานเรียกว่า Chamber Music นะครับก็คือจะเป็นดนตรีวงเล็กเราก็จะประกวดก็มีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศครับในประเทศไทยหลักๆก็จะมีที่เคยได้รางวัลยุวศิลปินนะครับแล้วก็เคยประกวดของสถาบันดนตรีกัลยาครับก็ได้รับรางวัลตอนนั้นก็มีวงออร์เคสตราของเขาก็เอาเพลงไปเล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับหลักๆเคยไปประกวดรายการชื่อว่า APSA เป็น Asia Pacific Saxophone Academy ครับก็เคยได้รางวัลที่1มาตอนแต่งเพลงให้แซกโซโฟนนะครับมีรุ่นน้องในสตูดิโอครับคือปกติในมหาวิทยาลัยเวลาเรียนดนตรีเขาจะเรียกว่าจะอยู่กันเป็นสตูดิโอนะครับก็จะเหมือนแบบจะอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวเลยครับว่าแบบพอมีรายการอะไรก็จะชวนกันส่งกันไปแล้วก็รุ่นน้องก็เลยส่งมาให้บอกว่าผมน่าจะส่งแข่งอันนี้นะอะไรแบบนี้ครับก็เลยลองเข้าไปดูครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนพอมันเกี่ยวกับการศึกษาอยู่นิดนึงมันก็ท้าทายดีว่าเหมือนเราต้องทำเพลงให้มันเพราะด้วยคือต้องมีฝั่งของอาร์ตด้วยแล้วก็เหมือนดีไซน์ให้มันเหมาะกับวัยด้วยให้ช่วยให้เด็กเขาพัฒนาตัวเองได้ด้วยครับเลยรู้สึกว่ามันท้าทายดีว่าเราต้องทำทั้งฝั่งที่มันเป็นศิลปะแล้วก็ฝั่งที่มันต้องใช้เหตุผลต้องใช้แพลนนิดนึงนะครับเพราะว่าก็รู้จักอยู่แล้วว่าแบบ Trinity ค่อนข้างแบบว่าเป็นสถาบันที่ค่อนข้างดังแล้วก็แบบอยู่ทั่วโลกเลยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ดีใจที่แบบเพลงตัวเองจะได้ไปมีเด็กจากที่อื่นได้เล่นเพลงเราบ้างครับเพราะปกติแบบที่ผมแต่งส่วนมากมันก็จะเหมือนเพอร์ฟอร์มไม่กี่ครั้งหรือว่าแต่งให้วงเดียวหรือว่าแต่งให้งานเดียวแบบนี้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ดีใจที่เหมือนจะมีคนเล่นงานของเราหลายคนครับแล้วมันจะไปหลายที่เลยจริงๆแล้วถ้าสารภาพตามตรงคือจริงๆเพลงนี้เกิดมาจากการอิมพรไวส์เล่นๆแป๊บหนึ่งครับจำได้ว่าตอนที่แต่งแข่งครับเหมือนผมตั้งเป้าหมายว่าอยากจะแต่งแข่งหลายเกรดจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะแต่งของเกรด8อยู่ด้วยก็ระหว่างที่กำลังทำเพลงยากๆอยู่นั่นแหละครับแล้วก็แบบรู้สึกพักก็แบบอยู่ดีๆก็แบบมาแต่งทำนองง่ายๆดีกว่าก็เลยแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ขึ้นมาครับว่าเหมือนอิมพรไวส์ไปแล้วมันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกถึงแบบนึกถึงแบบบอลลูนที่กำลังลอยซึ่งมันก็ปิ๊งขึ้นมาอีกว่ามันน่าจะเป็นภาพที่เข้าถึงเด็กทั่วไปง่ายครับก็เลยเหมือนเอาคอนเซปต์นี้มาแล้วก็แต่งต่อครับจริงขึ้นมาแค่กับธีมแรกธีมเดียวเลยครับที่ขึ้นมาแบบ2ห้องแค่นั้นเลยครับแล้วก็ตอนนั้นก็แบบพยายามขยายต่อด้วยแบบโมทีฟเล็กๆอันนั้นทั้งเพลงก็จะอยู่รอบมันคือการ develop ของโมทีฟสั้นๆ2ห้องแรกเลยครับที่แบบตาดิตาขึ้นมานิดเดียวก็คือมีแค่นั้นเลยแล้วก็ทำให้ยาวขึ้นไปเหมือนคิดภาพว่าอันนั้นเหมือนบอลลูนที่มันลอยขึ้นไปครับแต่จะสังเกตว่ามันมีการซ้ำในหลายออกเทฟครับเรียกว่าเป็นทำนองของบอลลูนแล้วกันนะครับที่ลอยก็คือมีรอบแรกแล้วรอบ2ก็พอคิดถึงธีมของบอลลูนว่าบอลลูนมันก็ต้องลอยใช่ไหมครับก็เลยลอยด้วยออกเทฟว่าก็รอบแรกเป็นออกเทฟต่ำรอบที่2เป็นออกเทฟที่สูงขึ้นเสร็จแล้วเราก็ไปที่อื่นครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำ variation ของโมทีฟนิดนึงว่าเราเปลี่ยนใช่แล้วพอท่อน B ก็ยังตัดของเก่ามาใช้อยู่แต่ก็ค่อยๆทำให้มันหน้าตาแปลกไปจากเดิมเรื่อยๆครับจะได้รู้สึกว่ามันไปต่อถ้าคำแนะนำสำหรับคนที่อยากลองประพันธ์เพลงเองนะครับจริงๆเด็กแค่ไหนก็เริ่มได้หมดเลยครับจริงๆมีนักเรียนเปียโนผมเหมือนกันครับบางคนที่แบบ5 ขวบ 6 ขวบก็แบบแต่งเพลงของตัวเองได้แล้วแบบนี้ครับแต่หมายถึงว่าอย่างแรกเลยคือต้องมีพื้นที่ให้แบบจินตนาการของเราแบบได้วิ่งเล่นนิดนึงคำว่าเปิดพื้นที่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบทำอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนเราต้องสร้างกรอบว่าเป้าหมายของเพลงนี้คืออะไรเช่นเราจะแต่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็ยังต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่สมมติว่าแบบผมจะแต่งเพลงเกี่ยวกับบอลลูนคือผมก็มีอิสระที่แบบจะใช้เสียงยังไงก็ได้หรือใช้โน้ตยังไงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ช่วยให้มันไม่มั่วคือเรามีกรอบของเราอยู่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการแต่งเพลงมันเหมือนการบาลานซ์ระหว่างการตีกรอบของเราว่าเราจะอยู่ไหมภายในพื้นที่แบบนี้แล้วก็การที่เราจะแบบเหมือนยอมฟรีนิดนึงว่าเราไม่ต้องไปทำตามกฎทุกอย่างครับแบบนี้ถ้าใครอยากลองพัฒนาการแต่งครับแนะนำว่าควรจะมีทั้ง2อย่างว่าควรจะศึกษาทฤษฎีครับแต่ว่าไม่ได้เอาทฤษฎีมาเป็นกฎเหมือนกับศึกษาทฤษฎีว่าแบบคนอื่นทำยังไงบ้างแล้วก็อย่างที่2ก็คือต้องฟังงานคนอื่นเยอะๆครับเราจะเห็นว่าแบบคนอื่นเอากฎที่เขามีอยู่เนี่ยมาใช้ยังไงบ้างบางทีเขาจะมีวิธีการใช้ที่แบบเหมือนใช้เทคนิคอันเดียวกันเลยแต่ว่าคนละคนใช้เขาก็ใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับที่สำคัญคือต้องเอามาลองกับตัวเอง
ก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบเกรด2นะครับฝากเพลง Floating Balloons ด้วยละกันนะครับเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้นะครับแล้วก็แต่เข้าใจว่าอาจจะเหนื่อยตอนซ้อมนิดนึงแต่เชื่อว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ทุกคนแบบเก่งมากขึ้นได้แน่นอนนะครับ